วันนี้ท่านสวท่านได้มาดูผลการสร้างเขื่อนคืบหน้าของเขื่อนอ่างเก็บน้ำบ้านคลองพร้าวนะครับก็ดีใจนะครับโครงการตรงนี้ได้เกิดขึ้นมานะฮะก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จตามเป้านะครับตามเป้าที่ประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวที่พวกเราขาดแคลนน้ำเนี่ยจะได้รับนะครับก็ขอบคุณท่านสวนะครับที่มาเร่งรัดนะครับทางกรมชลผู้รับเหมาให้แล้วเสร็จตามเป้านะฮะ